อย่างอันนี้อย่างอันที่เป็นแอนติเรียอันที่เขามาร์กไว้ก็จะเป็นลิปที่2ใช่ไหมถ้านับดูแล้วเนี่ยต้องนับมาจากข้างหลังที่ออกมาจากสปายเนาะถ้านับมาแล้วอันบนสุดมันจะย้อนมาอยู่เหนือข้างบนนิดนึงอันใหญ่ๆใต้คอไปขึ้นนะแล้วอันนี้จะเป็นอันที่2อันนี้เขาก็ทำให้ว่าลิปที่1ลิปที่2อยู่ตรงไหน3 4 5 6 7 8 9ก็คือนับว่าอันนี้หายใจ adequate ไหมใช่ไหมคะก็ต้องนับลิป1 2 3 4 5 6 7 8 9คนนี้อยู่ประมาณintercostal space ที่9ใช่ไหมก็คือหายใจ adequate เพียงพอเนาะแต่จริงๆให้ดีเลยต้องลงมาที่10ถือว่าการขยายตัวของปอดใช่ก็คือหายใจลึกพอขยายก็คือมาอยู่ที่ลิปที่ต่ำกว่าลิปที่9หมอนกก็อย่างที่เราอยู่ ICU เนี่ยเราต้องไปกดค้างไว้ไหมเครื่องถ่ายปอด รอลูกมาค่ะปัจจุบันเนี่ยนะพอถ่ายทำไม่ได้ไม่ต้องเนาะเพราะว่ามันกาลิเลโออ่ะมันกดไว้ได้ใช่ไหมล่ะแต่ปัจจุบันยอมรับว่าไม่ได้กดค้างแล้วพอเขาแนะนำให้กดค้างไหมนกก็ไม่รู้คือไม่เคยลองว่าถ้ากดค้างโฮไว้แล้วจริงๆเนี่ยเวลาฟิล์มออกมาแล้วมันจะเป็นไงไม่เคยทำไม่งั้นต้องลองทำกันดูว่ามันทำแล้วมันช่วยให้คือจริงๆมันโฮมันก็มีอินไปเอ็กไปโฮหมดอะพี่เพียงแต่ว่ากดไว้แล้วจริงๆมันจะช่วยให้ปอดมันเอ็กซ์แพร์ได้ป่ะลองดูอยากรู้เหมือนกันเนาะวันหลังเจ้าของเพจไปกดหน่อยแล้วก็วิ่งอันนี้ก็ลองนับลิปใช่ไหมอันนี้มันเห็นไม่หมดแต่ลิปที่เห็นอันบนสุดจะเป็นลิปที่2ไม่ได้เป็นลิปที่2แล้วค่ะ2 3 4 5 6 7 8อัน8เป็นอันข้างล่างนั่นแสดงว่าอันบนสุดเป็นอันที่1หรือเปล่าบนสุดเนาะ8อันนั้นก็คือมันอยู่ประมาณลิปที่8ใช่ไหมก็คือคนนี้หายใจเข้าไม่ adequate เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตัวเนื้อรังอ่ะมันเลยดูแบบมีอะไรเต็มไปหมดเพราะมันหายใจไม่ adequate มันก็จะแปลไม่ได้ว่าคนนี้อาจจะแปลยากนิดนึงว่าตกลงมันมี filtrate หรือเปล่าเนาะเพราะมันดูแล้วมันมีอะไรอยู่แต่ว่ามันหายใจ inadequate ด้วยเนี่ยนะคะถ้าหายใจ inadequate มันก็จะช่องความสูงมันก็จะต่ำลงทุกอย่างมันจะย่นลงrotation เนาะเวลาดู rotation ดูยังไงว่าคนไข้มีการหมุนตัวที่ผิดปกติหรือเปล่านะคะก็เขาให้ดูที่ระยะของ spinal process จนถึง head ของ clavicle เนาะอันนี้มันไม่มีนั่นนะพี่head ของ clavicle มันก็จะอยู่ไอ้ตรงที่ขีดเฉียงๆอ่ะเนาะเวลาเราดูมันจะมีปกติไอ้คาไวเคิลมันจะมีปลายด้านในใช่ไหมสุดปลายด้านในเนาะเราก็ดูระยะระหว่างไอ้สุดปลายด้านในของคาไวเคิลเทียบกับสไปนัสโพเซสเวลาเราดูสปายเนี่ยสปายมันจะมีบอดี้เนาะแล้วก็จะมีเป็นสไปนัสโพเซสยื่นมาทางด้านหลังใช้จิ้มกับออมเนลมันเป็นการแสดง PowerPoint ไม่เป็นมันเป็นการแสดง PowerPoint มันก็เลยใช้ในการทัดไม่ได้เอาฟิล์มมาดูเดี๋ยวเอาฟิล์มมาดูแล้วก็ชี้มันก็ได้ค่ะพูดอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันฟังไปก่อนแล้วกันสรุปก็คือระยะห่างดูระยะห่างสไปนัสโพเซสกับคาวิคูล่าเฮดระยะ2ข้างนี้ต้องเท่ากันถ้าไม่เท่ากันแสดงว่ามีโรเทชันเพราะว่าถ้าคนไข้ยืนตรงหลังเขาไม่ได้เป็นแบบกลุ่มที่มันหลังคดเป็นสโคลิโอซิสหรืออะไรพวกนี้เราต้องดู deformity ของคนไข้ด้วยเนาะว่าคนไข้เขาเป็นไคโฟซิสคือกระดูกหลังมันงุ้มไปงุ้มแบบหลังโกงอ่ะหรือว่าเขามีลักษณะเป็นสโคลิโอซิสคือกระดูกหลังมันโค้งเบี้ยวแบบเป็นตัว S อะไรเงี้ยหรือเปล่านะถ้าคนไข้หลังตรงดีไม่มีปัญหาอะไรก็คือ spinal process กับ clavicular head ระยะห่าง2ข้างเทียบกันแล้วต้องเท่ากันถ้าไม่เท่ากันแสดงว่ามี rotation นะคะในนี้เขาไม่มีพูดถึงนะว่า rotation มีความหมายยังไงจริงๆน้องอยากให้ดูนกไปค้นใน YouTube อ่ะแต่มันเป็นภาษาอังกฤษมันอธิบายได้ดีว่าถ้าโรเตทเนี่ยมีความสำคัญว่าถ้าเป็นเล็บ anterior oblique โรเตทแบบว่าข้างหน้าไปเยอะอ่ะจะมีความสำคัญยังไงที่จะทำให้หัวใจมันดูรีบเล็กลงนะแต่ถ้าเป็น right anterior โรเตทมันจะทำให้หัวใจดูกว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะมี dimension ดูให้เดี๋ยวต้องไปดูใน YouTube ได้อันนี้ก็ถ้าอย่างเงี้ยก็คือเนี่ย spinal process มันจะเป็นไอ้ขีดตรงกลางๆที่มันดูเข้มขึ้นมาหน่อยนึงเนาะ
แล้วก็ดูเฮดของคาไวเคิลก็คือสองข้างนี่มันไม่เท่ากันก็แสดงว่าคนไข้มันนอนเบี้ยว มันเบี้ยว นะอันนี้เป็นท่า AP supine ต้องรู้ไหมว่า AP supine กับ PF light ดูยังไงว่าไหนเป็นท่า supine ไหนเป็นท่า upright ค่ะถ้า upright ให้ดูมุมของ spinal process ของสปายอะค่ะตรงคอถ้าเดี๋ยวต้องไปดูฟิล์มมุมของมันจะเป็นมุมแหลมเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นท่า supine มุมของมันจะเป็นมุมแบบตรงๆอ่ะบ้านไม่มีมุมแหลมเดี๋ยวต้องไปดูฟิล์มแล้วกันเนี่ยมันก็จะอย่างเงี้ยเนาะก็คืออย่างคนนี้ก็แสดงว่ารูปแรกนะทางด้านซ้ายมือนะคะอันนี้ก็แสดงว่ามันเบี้ยวไปทางด้านขวามันมาทาง anterior หมุนทางเอาขวาขึ้นมาด้านมากกว่าเนาะจะเห็นว่าฮาร์ทมันใหญ่ขึ้นมันอาจจะเห็นว่าฮาร์ทใหญ่ขึ้นแล้วก็ตรงเล็บเอเทียมปกติฟิล์มเนี่ยมันต้องเห็นเล็บเอเทียมมาทางปอดด้านขวาหน่อยอันนี้เล็บเอเทียมมันก็ชิดไปทางสปายไปเลยดูออกไหมคือมันเหมือนยกขึ้น ฮะ เหมือนตัวมันยกขึ้นข้าง คือเขาเขียนอย่างเงี้ยพี่ ใช่เหมือนเอาข้างขวาขึ้น เอาข้างขวาเนี่ยไปทางแอนติเรียข้างขวาข้างซ้าย อันนี้ก็อยู่ข้างล่าง เนาะส่วนอันนี้ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็น left anterior นะคะก็คือด้านซ้ายมันมาด้านหน้ามากกว่าด้านขวาฟังแล้วงงไหม ไม่งง นะ แต่ว่าไม่ตรง ส่วน presentation ก็ดูว่าเขาให้สารเอ็กซเรย์แสงเอ็กซเรย์เนี่ยมันพิมเตเข้าในตัวคนไข้มากเกินหรือน้อยเกินเนาะถ้ามากเกินมันก็จะเห็นสปายมากใช่ไหมมันก็จะเห็นสปายหลังฮาร์ทชัดเจนนะแล้วก็ลงมาถึงในช่องท้องก็ยังเห็นสปายอยู่เนาะแต่ถ้าเกิดว่าอันเดอร์คือน้อยเกินก็คือด้านหลังฮาร์ทอาจจะไม่เห็นสปายเลยก็คือขาวไปหมดเพราะฉะนั้นถ้าขาวไปหมดไอ้ตรงเนื้อปอดมันก็จะเห็นขาวขึ้นเนาะมันก็อาจจะเห็นรอยของ infiltrate หรือว่ารังพาเรนไทมาที่ชัดเจนมากขึ้นมันอาจจะไม่ใช่ infiltration แต่เป็นรังพาเรนไทมาที่ชัดเจนมากขึ้นจากการที่มัน under exposure นะคะแต่ถ้าเกิดว่า over exposure ก็คือแสงมากเกินไปมันก็จะอาจจะไม่เห็น infiltrate เลยเห็นแต่ดำไปหมดเนาะก็คือจะเห็นลมเยอะแล้วก็จะเห็นสปายชัดเจนปกติเนี่ย presentation เนี่ยก็คือหลังฮาร์ทจะต้องเห็นสปายอยู่บ้างเนาะพอเห็นสปายแต่พอลงมาในช่องท้องปุ๊บเนี่ยสีของสปายกับในช่องท้องสีมันกลืนไปไม่เห็นอันนี้คือ presentation ที่ดีนะอันนี้คือ under ใช่ไหมอันนี้คือไม่เห็นเลยจะเห็นว่าไอ้ตรงข้างล่างมันขาวไปหมดเลยเพราะว่ามันได้ทิชชูของพวกแฟตอะไรข้างๆคนนี้ค่อนข้างอ้วนด้วยเนี่ยแฟตข้างๆมันจะดูเป็นขาวไปหมดเนาะเพราะฉะนั้นมันก็เป็น under exposure ข้างหลังฮาร์ทก็ไม่เห็นสปายนะคะเนี่ยเวลาเราดูเราก็ต้องดูว่าสีโบนเป็นแบบนี้สีลมเป็นแบบนี้สีของทิชชูรอบข้างเป็นสีแบบมันจะเทาอ่อนๆใช่ไหมเพราะบางทีมันมีลมเข้าไปอยู่ในใต้ผิวหนังใช่ไหมคะมันก็อาจจะมีลมอยู่ในตรงในซอฟต์ทิชชูด้านข้างได้เนาะหรือว่าเป็นพวก cystic cirrhosis เป็นพยาธิตัวตืดมันก็จะเห็น calcify ตรงในเนื้อทิชชูได้เนี่ย angulation นะก็ดูว่ามันการยิงแสงเนี่ยมันเฉียงขึ้นบนเกินไปหรือเปล่าทำให้มันเป็นมุมเงยก็อย่างที่บอกมันจะมีปัญหาเรื่องการอ่านฟิล์มได้ส่วนถ้า AP อันนี้ก็เขาก็มาพูดให้อันนี้เป็นประเด็นแยกจากคุณภาพฟิล์มนะเป็นการดูว่า AP กับ PA มันต่างกันยังไงถึงจะต้องที่บอกว่าจะต้องรู้ว่า PA จะเห็นเป็นแบบไหน AP จะเห็นแบบไหนจะได้รู้ว่าอันเนี้ยเพราะมันต้องมาดูว่าอันเนี้ยผิดปกติหรือเปล่าเนาะส่วนใหญ่ PF light ก็คือเป็น standard chest film นะหัวใจเนี่ยจะอยู่ใกล้กับตัวฟิล์มก็คืออยู่ไกลกับตัวแสงรังสีเนาะเพราะฉะนั้นจะทำให้เห็นหัวใจขนาดปกตินะแต่ถ้าเป็น AP เนี่ยหัวใจจะอยู่ใกล้กับตัวแสงรังสีแสงเอ็กซเรย์นะคะแต่ว่ามันจะอยู่ไกลกับฟิล์มเพราะว่าฟิล์มเขาจะไว้ด้านหลังใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะทำให้หัวใจมันดูโตขึ้นกว่าเดิม
mediastinal structure ทั้งหมดก็จะดูโตขึ้นหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเป็น AP อย่างเงี้ยก็อาจจะต้องดูนิดนึงว่าอย่างสมมติว่ามาเป็น widening mediastinum เลยมัน dissecting aorta หรือเปล่าเป็น aortic aneurysm อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องตัวนี้ก็จะต้องมีตัวที่ช่วยด้วยลักษณะปกติคืออะไรอย่างเนี้ยจะเห็นว่าคนเดียวกันใช่ไหมถ้าเป็น AP จะเห็นว่ามันจะดูเบลอๆกว่าใช่ไหมคะแล้วก็ hard side เนี่ย mediastinal structure มันจะดูแบบกว้างๆปุยๆหมดแต่ถ้าเป็น PA เนี่ยมันก็จะสวยมนุษย์แล้วถ้ามนุษย์สั่ง CXR พอร์ตหัวนกให้เลือกแบบไหนพอร์ตนี้ก็ต้องเป็น AP อยู่แล้วเป็น AP แต่ว่า AP เนี่ยจะเป็น supine หรือ upright ใช่ไหมบางทีเราจะเห็นว่าสั่งเป็น AP upright แต่ว่าจริงๆถ้าที่ดีต้องถ้าลงไปฟิล์มข้างล่างมันจะเป็น AP ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นที่วอร์ดเป็น AP หมดแล้วอันนี้ก็เป็น anatomy ปกติของ mediastinal structure เนาะของจากฟิล์มนะก็เงาบนสุดด้านขวาก็จะเป็น innominate vein ด้านซ้ายเป็น left innominate vein นะล่างลงมาหน่อยก็จะเป็น superior vena cava เนาะแล้วก็ลงมาเป็น ascending aorta เอาดูข้างขวานี้นะ ascending aorta นะแล้วก็ลงมาอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่า right atrium มันต้องอยู่อย่างเงี้ยคือมันจะต้องเห็นเข้ามาอยู่ใน right chest wall ไม่เกิน1 ใน 3ของ right chest wall ที่เห็นในแอร์เนาะถ้าเกิน1 ใน 3ก็คือ RA โตนะคะแล้วก็ diaphragm ก็ต้องอยู่เนี่ยประมาณเนี้ยก็คือลิก9ลิก10ต่ำกว่าลิก9ลิก10เนาะส่วนข้างซ้ายก็จะเป็นไอตัวที่เป็นหนอกๆออกมาด้านบนหลังจาก innominate vein ก็จะเป็น aortic arch ใช่ไหมแล้วก็เป็น AP window เนาะแล้วก็ไอตัวที่ออกมาจากheart ก็คือเป็น left pulmonary artery นะไอล่างจาก ascending aorta ที่เห็นเป็นขาวๆนิดนึงที่มันไม่ชัดมากอะที่ออกมาเป็นโค้งๆเหมือนมี infiltrate ข้าง heart นิดนึงอันนั้นคือ right pulmonary artery เขาไม่ได้ทำมาร์กมาให้ก่อนจะลงมาเป็น right atrium อะค่ะอันนั้นคือ right pulmonary artery ส่วนด้านซ้ายเป็น left pulmonary artery เนาะส่วนใหญ่ left pulmonary artery ก็จะอยู่สูงกว่า right pulmonary artery นะแล้วก็พอลงมาปุ๊บก็จะเป็น left ventricle เนาะส่วนที่เห็นด้านหลัง heart ที่มีเงาอันนั้นก็คือเป็น descending aorta ลงมานะแล้วก็เป็น diaphragm ของข้างซ้ายปกติ diaphragm ของข้างซ้ายกับข้างขวาเนี่ยปกติเลยข้างขวาจะต้องสูงกว่าข้างซ้าย 1.5 ถึง 2 เซนติเมตรนะเนาะอันนี้เป็น anatomy ของตัวรังปกติรังใช่ไหมมันก็จะมีเป็นเทเคียใช่ไหมคะตรงกลางมานะพอเทเคียมาถึงคาไลนาปุ๊บคาไลนาคือเป็นจุดสุดท้ายของเทเคียก่อนที่จะแยกบาสเป็นเมนบองคัสเนาะเป็นเมนบองคัสข้างขวาข้างซ้ายนะพอเป็นเมนบองคัสปุ๊บมันก็จะแยกเซกเมนต์ออกมาไปตามโลบเนาะแล้วมันก็จะแยกลงไปเรื่อยๆจนอันสุดท้ายเป็นบองคิโอเนาะพอบองกิโอปุ๊บมันก็จะลงไปถึงอาร์เวลไลน์ที่เป็นตัวที่มันเป็นการเปลี่ยนแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะส่วนตัวปอดข้างขวาจะมี3กลีบเนาะข้างซ้ายจะมี2กลีบนะข้างขวาก็จะมีเป็นไลท์อัปเปอร์ก็อยู่บนสุดเนาะไลท์มิดเดิลมาทางด้านหน้าข้างล่างส่วนไลท์โลเวอร์ก็อยู่ทางด้านหลังเนาะส่วนอันนี้ส่วนใหญ่ออฟลิกไอตัวข้างขวาเนี่ยไอระหว่างปอดเนาะมันจะมีคำว่า horizontal fissure ซึ่งบางทีจะเห็นบางทีหมอเขาบางคนก็บอกว่าคนนี้ minor fissure positive อะไรเงี้ยอันนี้คือ horizontal fissure ซึ่งมันอาจจะบอกว่าคนนี้มันมีน้ำอยู่ในตรง fissure หรือเปล่าทำให้เวลาฟิล์มออกมาแล้วเราเห็นสีแบบสีของสีน้ำอ่ะก็คือมันเหมือนกับมีเส้นเป็นสีขาวขึ้นมาเนาะส่วน oblique fissure นี่คงไม่ค่อยเห็นส่วนข้างซ้ายก็จะมีเป็น2ข้างเหมือน2โลบนะเป็น left upper lobe กับ left lower lobe ค่ะนะอันนี้เอามาให้ดูเฉยจริงๆพยาบาลไม่รู้ว่าต้องรู้หรือเปล่าเป็นการอ่านฟิล์มที่ถูกต้องเฉยเวลาเราดูฟิล์มจริงๆแล้วให้ดูจากข้างนอกเข้ามาข้างใน
ก็คือให้ดูซอฟต์ทิชชูกับโบนก่อนซอฟต์ทิชชูมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเนาะโบนมีออสติโอลิซิดิชันหรือเปล่ามีแฟรกเจอร์หรือเปล่านะแล้วพอดูซอฟต์ทิชชูกับโบนเสร็จปุ๊บก็เข้ามาดูตรงกลางยังไม่ถึงรังดีนะเข้ามาดูตรงกลางว่าเทเคียเป็นยังไงมีเดียซินอลสตรัคเจอร์เป็นยังไงเนาะตรงกลางเสร็จปุ๊บก็มาดูที่ไดอะแฟรมว่าไดอะแฟรมความโค้งปกติไหม Costophrenic angle Costophrenic angle ก็คือมุมด้านข้างสุดทางด้านขอบและทางด้านขอบด้านนอกอ่ะของไดอะแฟรมตัดกับขอบลิปด้านนอกนะคะมันจะเป็นมุมแหลมว่า Costophrenic angle เนี่ยมันเห็นเป็นมุมแหลมหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเห็นเป็นมุมป้านเนาะอันนั้นมันอาจจะมี pleural effusion อยู่นะหรือว่าเป็นไฟโบซิสของไดอะแฟรมอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องไปดูเอาว่าเป็นอะไรนะแล้วก็ความสูงของไดอะแฟรมเทียบกันสองข้างปกติไหมเนาะแล้วก็เสร็จแล้วก็มาดูหัวใจนะว่าโอเคหัวใจโตหรือเปล่านะอันนี้ผ่านไปแล้วเนาะคงไม่ต้องลงลึกดูไฮล่าก็คือดูเรียกอะไรpulmonary artery bronchus structure ที่มันออกมาจาก heart ออกมาจากไอตัวหลังจากเป็นเทเคียค่ะว่ามันปกติไหมอย่างของคนนี้มันจะเห็น pulmonary artery ออกมาทางด้านขวาถูกไหมเห็นเงาเล็กๆเนี่ยแล้วก็จะมีเป็น branch ของ pulmonary ทั้ง pulmonary vasculature ออกมาทางด้านล่างนะส่วนของข้างซ้ายก็จะมีเงาอยู่นิดนึงปกติถ้าปกติเลยเนี่ยเล็บ primary ครั้งมันจะต้องเห็นได้ชัดเจนเพราะมันจะโค้งแล้วก็งุบไปหลังฮาร์ทไปเลยจากฟิล์มมันจะเห็นไม่ชัดแต่จะเห็นทางด้านขวาจริงๆก็ต้องรู้ว่าขนาดเป็นยังไงอะไรพวกนี้ด้วยไม่ผ่านแล้วนะคะต้องมารู้รายละเอียดนะเทคนิคเข้าเทอมอันนี้พอดูเสร็จตรงนี้เราก็มาดูในเรื้อรังเนาะว่าในเรื้อรังมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะคะเทคนิคเข้าเทอมเวลาเราดูในเนื้อรังใช่ไหมก็จะมีคำว่าสิ่งนี้haziness opacity ก็คือเป็นตื้นๆขาวๆใช่ไหมหรือว่าเป็น consolidate เลยก็หมายความว่าอย่างสมมติว่าปอดไลท์อัปเปอร์โลบเนี้ยขาวไปหมดแล้วก็เห็นเป็นขอบปอดของไอตัวที่มันเป็น minor feature ขอบของไอตรง horizontal feature ที่ให้ดูเมื่อกี้เนาะเห็นขอบชัดเจนเลยแล้วก็ไลท์อัปเปอร์โลบมันก็เห็นชัดไปหมดอันนี้ก็คือเป็น consolidate หรือบางคนมันคืออันเดียวกันนะก็คืออาจจะเห็นเป็นแอร์บงโปรแกรมด้วยเนาะหรือว่าเป็นลักษณะออกบางคนก็บอกว่าเป็นแค่ infiltration บางคนเป็นลักษณะบอกว่า interstitial infiltrate เป็น reticular บางคนบอกว่าเป็น nodular alveolar patchy อันนี้เป็น technical term ก็แล้วแต่ว่าจะเรียกอะไรกันส่วนเวลาที่อันนี้เป็นเหมือนกับว่าพาโถ PCO ว่าออกมายังไงที่จะออกมาว่าอ่านว่าเป็นแพทชี่เป็นแอร์บงโปรแกรมเป็นเรติคูโลโนดูล่าอะไรอย่างเงี้ยนะปกติที่มันเป็นบองกิโอนะคะแล้วอันปลายสุดก่อนที่จะมาเป็นอะเวลไลน์ก็คือที่มันเป็นตุ่มหมอกใช่ไหมบองกิโอแล้วลงมาเป็นอะเวลไลน์เนาะไอตัวอะเวลไลน์อันบนกันนะเอาก่อนอันที่ผ่าซี่ไอตัวอะเวลไลน์เลยเนี่ยมันเป็นตัวที่ใช้สำหรับการแลกเปลี่ยนแก๊สเนาะตัวรอบๆของมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น capillary network เนาะก็คือจะเป็นเส้นเลือดอยู่รอบๆนะคะเพื่อทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สเนาะอากาศมันก็จะเข้ามาใช่ไหมอากาศมันก็จะไหลเข้ามาเวลาเราหายใจเข้าออกซิเจนมันก็จะไหลเข้ามาถึงไอตรงอะเวลไลน์เนาะแล้วตรงนี้เขาก็จะใช้ลักษณะของ diffusion ก็คือเหมือนกับมีเมมเบรนบางๆแล้วก็ดูเอาว่าข้างไหนมี2ด้านของเมมเบรนใช่ไหมถ้าด้านไหนมีออกซิเจนเยอะมันก็ diffuse เข้ามาทางด้านที่น้อยถูกไหมหรือว่าคาร์บอนไดออกไซด์ถ้าด้านไหนมีคาร์บอนไดออกไซด์เยอะมันก็ diffuse มาทางด้านที่น้อยก็คือใช้หลักการนั้นนะพอผ่าซี่ปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเนาะแล้วพอมาดูที่ผนังไอ้ตรงตัว C นะผนังมันก็จะเป็นเวสเซลใช่ไหมเป็นเวสเซลสีแดงๆตรงกลางมีเม็ดเลือดมานะคะแล้วก็มีเมมเบรนของเวสเซลเนาะแล้วก็วอลด้านในที่สีส้มๆ
อันนั้นก็จะเป็นอัลเวโอลาร์วอลทางด้านในเนาะเพราะว่าเวลาหายใจอากาศเข้ามาเป็นออกซิเจนมันก็ดิฟฟิวเข้าไปในเส้นเลือดใช่ไหมแล้วก็ฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงก็จะจับกับออกซิเจนเนาะก็จะกลายเป็นออกซิฮีโมโกลบินใช่ไหมแล้วก็กลับเข้าฮาร์ทเนาะส่วน CO2 ที่อยู่ในเส้นเลือดที่ออกมาจากฮาร์ทมันก็จะชิปเข้ามาในอัลเวโอลาร์วอลแล้วก็หายใจออกเนาะหลักการก็คืออย่างนี้เพราะฉะนั้นจากฟิล์มเนี่ยถ้าปกติเนี่ยถ้ามันเป็นแอร์เฉยๆไม่มีอะไรพอฟิล์มปุ๊บมันก็จะเห็นเป็นสีดำใช่ไหมแต่ว่ามันจะไม่ดำทั้งหมดเราจะเห็นมีขาวๆด้วยเพราะว่ามันมีเนื้อของรังพาเรนไคมาอยู่เนาะมันจะมีขาวแต่บางๆมากจนมองตามองไม่เห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำแต่ถ้าเมื่อไหร่ในอัลเวโอไลเราอะมีน้ำหนองเลือดอะไรก็แล้วแต่มาคั่งอยู่ในอัลเวโอไลใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้มันทึบแสงนะคะเพราะฉะนั้นเวลาฟิล์มออกมามันก็จะเห็นปื้นสีขาวเขาอาจจะ identify ว่าเป็นแอร์บงโคแกรมนะเนาะเป็น consolidate เป็น patchy infiltrate อะไรก็แล้วแต่ซึ่งบ่งว่าโอเคมันมีน้ำหนองเลือดอะไรก็ได้ที่มันเป็นสิ่งที่ทึบแสงอะเข้ามาอยู่ใน alveoli เนาะส่วน interstitial infiltrate ส่วนบริเวณข้างนอกที่ไม่ได้อยู่ใน alveoli ทั้งหมดอันนั้นเขาก็จะเรียกว่า interstitial เดี๋ยวจะพูดถึงว่าทำไมถึงจะต้องพูดให้ฟังว่า interstitial คืออะไร alveoli คืออะไรเนาะอันนี้เวลาออกมาเนี้ยอันนี้ก็คือไอ้สีอะไรวะสีน้ำเงินเนาะออกมาสุดท้ายก็คือบองคิโอใช่ไหมแล้วก็มาแตกเป็นอัลเวโอไลเวลาถ้าไปดูในเนื้อปอดเนี่ยมันจะออกเหมือนเป็นก๊อบบูเป็นยูนิตของเขาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น1ยูนิตของ1เซกเมนตัลบองคัสที่มันออกมาเนาะก่อนจะแยกเป็นอัลเวโอไลเล็กๆแตกออกมานะคะก่อนจะแยกเป็นบองคิโอเล็กๆแตกออกมาเดี๋ยวจะเป็น1ยูนิตอันนี้ก็คืออันนี้ก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าสิ่งที่มันจะเข้ามาอยู่ในตรงอัลเวโอไลได้มันก็อาจจะเป็นเรื่องของหนองหรือว่า inflammatory cell infiltrate เข้าไปในอัลเวโอไลเพื่อไปจับสิ่งติดเชื้อใช่ไหมถ้ามันมี inflammation นะคะมันก็เข้าไปอยู่ได้หรืออาจจะเป็นน้ำที่เข้าไปอยู่ในอัลเวโอไลหรืออาจจะเป็นเลือดเนาะหรือว่าในกรณีถ้าเกิดว่ามี inflammation มันก็จะมี fibroblasts เข้าไปเพื่อไปจับทำให้ลดการ inflammation แต่พวกนี้ส่วนใหญ่สุดท้ายมันจะกลายเป็น fibrosis ได้นะอย่างสมมติ ARDS เนี้ยบางที inflammation นะสุดท้ายปอดมันจะกลายเป็น fibrosis แอร์บงโคแกรมนะเนาะแอร์บงโคแกรมก็คือเป็นลักษณะว่าเป็น air fill นะคะอยู่ใน trachea bronchus หรือว่า first pass ของ segmental bronchus ที่มันแตกย่อยๆลงไปก่อนถึง bronchio เนาะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นว่ามีแอร์อยู่ในท่อลมเนี้ยแสดงว่ารอบๆมันมีน้ำหนองหรือเลือดเข้ามาไปอุดอยู่ในalveoli รอบๆ bronchus ใช่ปะคือมันมีน้ำอยู่รอบๆทำให้มันเห็นไอตัวที่มันอยู่ในท่อที่มันเป็นลมที่มันไม่มีหนองอยู่ชัดเจนมากขึ้นอันนี้ก็คือเป็นลักษณะว่ามันมี alveolar lesion อาจจะเป็นน้ำหนองเลือดเข้าไปอยู่ใน alveoli แล้วทำให้เห็นเนื้อของบองคัสที่มีเป็นแอร์เนี่ยชัดเจนมากขึ้นอันนี้เขาจะเรียกเป็นแอร์บองโคแกรมแอร์บองโคแกรมก็คืออย่างเนี้ยเนาะจะเห็นว่าบองคัสมันจะเห็นเส้นๆใช่ไหมที่ดำๆอันนั้นก็คือเป็นแอร์บองโคแกรมรอบๆเป็นสีขาวอันนี้ก็คือ consolidate ซึ่งจริงๆของพวกนี้ consolidate เนี่ยมี flying volume loss ด้วยนะคะเพราะว่าปกติเนี่ย Meiner Fischer มันน่าจะตรงๆแต่อันนี้มันงุ้มขึ้นไปเนาะแสดงว่าคนนี้มี lateral volume loss อาจจะเป็น secretion of starch หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะแต่มี lateral volume loss หรือว่าอาจจะมี mass of plaque ก็ได้นะส่วนเป็น reticular pattern อันนี้มันคนละอันกันแล้วเนาะเมื่อกี้ alveolar infiltrate อันนี้ก็คือ alveolar infiltrate นะเห็นเป็น air bone program ของ consolidate อันนี้ก็จะเป็น reticular infiltrate นะเกิดจากการที่มันมีการหนาตัวของ interstitium เนาะโดยที่อาจจะเป็นน้ำหนองอะไรก็แล้วแต่ fibrous tissue
เข้าไปอยู่ในนั้นทำให้อินเตอร์สติเชียลมันดูหนาตัวมากขึ้นนะคะหรืออาจจะเป็นหลอดเลือดมันมีเหมือนกับเพชเชอร์ของน้ำเยอะขึ้นเป็นพวกฮาร์ทเฟลเงี้ยหลอดเลือดมันขยายตัวมากขึ้นทำให้เวลาแสงเอ็กซเรย์ผ่านไปเนี่ยมันทำให้เห็นของหลอดเลือดสายของหลอดเลือดนี่ชัดเจนมากขึ้นเนาะในเอ็กซเรย์ก็จะเห็นเป็นเส้นๆนะคะถ้าก็ขึ้นดีกว่าอันนั้นเป็นอะไรถ้าเป็นน้ำก็อาจจะเป็นเรื่องของฮาร์ทเฟลถ้าเป็นหนองก็อาจจะเป็นลักษณะของ atypical pneumonia พวกไมโครพลาสมานิวโมเนียอะไรพวกนี้หรือว่า TB เนาะหรือว่าเป็นลักษณะของการไฟโบซิสของเนื้อปอดนะก็จะเป็นกลุ่มของ interstitial lung disease เรติคูล่ามันก็จะไม่เหมือนเมื่อกี้มันจะเป็น alveolar มันก็จะเห็นเป็นแอร์วงโปรแกรมใช่ไหมมีเป็น infiltrate เป็นขาวๆปื้นๆแต่อันนี้มันจะเห็นว่ามันเป็นเส้นๆเป็น reticular infiltrate รอบๆ polyก็แล้วแต่มันจะเป็นแอร์วงอย่างของคนนี้มันเป็นลักษณะของ sepalization ก็คือลักษณะของ upper lobe เด่นกว่า lower lobe เนาะก็อาจจะเป็น heart cell ต้องดูพินข้อประกอบด้วยอันนี้ก็เป็น reticular เหมือนกันเนาะอย่างของข้างขวาจริงๆมันก็มีลักษณะเป็นโนดูเล็กๆด้วยนะคะโนดูก็จะเป็นจุดๆเนาะจะเป็นจุดๆถ้าดูตรงอย่างไอเล็กโลว่าโลบเนาะมันจะเห็นนอกจากเป็นเรติคูล่าแล้วเนี่ยมันจะมีเป็นโนดูเล็กๆๆๆๆด้วยเห็นปะได้ไหมประมาณไม่เกิน5มิลประมาณ3มิลพวกนี้เห็นปะโนดูเล็กๆๆๆเต็มไปหมดเนาะส่วนของข้างซ้ายก็ฟิกเดี๋ยวนะนกเรียกถูกฟิล์มด้านขวาที่มันดูexposure ดีกว่าอันนี้ก็จะมีเป็นโน้ตดูเล็กๆๆๆๆเหมือนกันแต่ว่าข้างฟิล์มข้างซ้ายที่มัน exposure มันแย่เนี่ยมันจะดูเข้มขึ้นเฉยๆเนาะอันนี้ก็เป็นลักษณะของ reticulonodular infiltrate เป็นโน้ตดูเล็กๆคนนี้อาจจะเป็น merely TB หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นลักษณะของไมโครพลาสมานะคะอันนี้เราว่าเขาต้องดูคลินิคอลประกอบเขาถึงได้บอกว่าไมโครพลาสมานิวเนียไมโครพลาสมานิวเนียมันจะมาในไข้ไอหอบคลินิคอลอาจจะหอบเยอะนิดนึงฟังรังแล้วมี crepitation แต่ฟิล์มดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรมากอย่างเงี้ยอันนี้คืออาจจะเป็นไมโครพลาสมานิวเนียได้คนนี้ดูแล้วมันก็ไม่ได้อะไรมากอินเตอร์สติเชียลบวกลบว่ามันเยอะขึ้นไหมจะเอาหรือเปล่าจริงแล้วดูไม่ค่อยเท่าไหร่ETQ อันนี้หมดแล้วนะก็ส่วนใหญ่ infiltrate มันก็จะแบ่งแค่ alveolar infiltrate หรือว่า interstitial infiltrate แล้วเราก็ต้องมาดู clinical เอาดู variation เอาว่าสมมติ interstitial เป็น dense ที่ upper มากกว่า lower มากกว่า upper prefer จะเป็นอะไรดู clinical ประกอบอันนี้ก็มา detect เอาเนาะอันนี้ก็จะมาดูองค์ประกอบอย่างอื่นๆในการดู chest film นะดูตำแหน่งคิ้วใช่ไหมปกติมันก็ต้องอยู่ตรงกลางระหว่างinterclavicular head กับ carina angle ก็คืออยู่ในเทเคียนั่นแหละนะคะก็อย่างนี้ interclavicular head กับอะไรนะกับ carina angle คนนี้ใครเห็น carina angle บ้างเห็นกุ้งคายนอลแองเกิลก็คือส่วนของเทเคียแล้วแยกเป็นเบนบองคัสใช่ไหมคะเป็นส่วนปลายสุดของเทเคียก่อนแยกเป็นเบนบองคัสเนาะมันก็จะเห็นเป็นแองเกิลเล็กๆอ่ะเห็นไหมใครชี้ให้หน่อยดิเป็นมุมแหลมๆอ่ะเห็นป่ะเฮ้ยแบบว่าเห็นแล้วชี้เลยอ่ะจะได้รู้ว่าเห็นไม่เห็นไม่เห็นมันขาวไปแจ็คนี่ไงอยู่ที่3-4ดังนั่นปะ3-4ได้ไงนั่นไม่เห็นนะชัดมากแต่น่าจะอยู่ประมาณนะเพราะว่าเทเคียมันคือลงไม่เห็นอะไรเลยมันก็ควรจะอยู่ระหว่างเสริมกับตัวเฮดกับไทรอยด์เหมือนว่ามันโรเทชันมันเบี้ยวไปเนี่ย
เอาไม่เบี้ยวค่ะมันเบี้ยวอยู่แล้วนี่มันท่าเบี้ยวทุกคู่ ก็ดูเนี่ยคิ้วไปจะ เขาจะให้ดูว่าปลายคิ้วปกติมันควรจะอยู่ระหว่างเกินคาวิคูล่าเฮดกับแองเกิลกับคาริมาแองเกิลแต่จริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จริงๆที่เราพูดกันเราก็จะพูดว่าปลายคิ้วมันควรจะอยู่ประมาณที่ ทีสองไม่ใช่เหล็กนี่ ไม่ใช่เหล็ก ที เหรอ สปายตัวบอดี้ของทีสอง ตัวบอดี้ที่สอง ของทีสองมันน่าจะอยู่ประมาณนั้นก็คือไม่เลิกเกินไม่นั่นเกิน แต่จริงๆที่สำคัญเราต้องดูโพสิชันของคางเขาด้วยว่าคนไข้เนี่ยเงยหน้าหรือก้มหน้าเนาะปกติถ้าเกิดว่าอยู่หน้าตรงปกติคางเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ C4 ถึง C5 อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราดูเป็นหรือเปล่านะว่า C7 อยู่ที่ไหนแล้วนับย้อนขึ้นไปเนาะจะอยู่ประมาณ C4 ถึง C5 ถ้าได้ว่าหน้าตรงแล้วเราก็มาดูที่ปลายคิ้วว่าปลายคิ้วอยู่ที่ T2 หรือเปล่าเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคนไข้ก้มใช่ไหมถ้าก้มมันก็ต้องเหมือนกับย้อยอย่างเงี้ยถูกไหมมันจะต้องมาปลายคิ้วมันจะโดนดึงออกมาอีกเพราะคนไข้ก้มถูกปะเพราะฉะนั้นเราก็คางมันก็จะต่ำมันก็จะต่ำกว่า C4 ลงมาอาจจะอยู่มาที่ C2 C1 อะไรเงี้ยแต่ว่าปลายคิ้วมันอาจจะขึ้นไปอยู่ประมาณสัก T1 หรือสูงกว่านั้นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดอันนี้ถ้าเราไปเลื่อนลึกลงถูกไหมเห็นปลายคิ้วว่าโอเคมันอยู่แค่มันสูงนะแต่เราไปเอาลงแต่ว่าคนไข้อยู่ในท่าก้มถ้าคนไข้ยืนมาหน้าท่าตรงปกติคนไข้มันอาจจะกลายเป็นวันหลังถูกไหมแต่ถ้าคนไข้เงยหน้าอยู่อย่างนี้เนาะปลายคิ้วมันก็จะเลื่อนลงไปใช่ปะมันอาจจะเห็นว่าวันหลังหรือไม่วันหลังหรือว่ามันเจาะคาริน่าหรือว่าเกือบถึงคาริน่าคือเกินอาจจะอยู่ประมาณT3 T4อะไรเงี้ยแต่เราไปเลื่อนขึ้นพอคนไข้อยู่หน้าปกติหรือก้มมาหน่อยก็อาจจะทิ้วหลุดแบบนั้นนะก็เลยมีความสำคัญก็คือจริงๆเราต้องดูตำแหน่งคางด้วยว่าเขาอยู่ในท่าก้มหรือท่าเงยหรือท่าเงยหน้าปกติเนาะแล้วก็มาดูที่ปลายคิ้วว่าปลายคิ้วเป็นยังไงอันนี้ก็ให้เห็นเหมือนกันคนนี้ของฟิล์มอันบนใครว่าคิ้วมันเป็นยังไง มันลึก เนาะมันอยู่เข้ามาในไลน์เมมอพลัสนะคะก็อาจจะลึกเกินไปคนนี้มันนอนแบบหันหน้าด้านซ้ายอ่ะ มันก้มด้วยเนาะ ก้มนิดก้มค่ะก้มนิดแล้วก็หันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นจริงๆมันก็บอกยากเนาะว่าจริงๆแล้วมันตำแหน่งคางมันอยู่ที่สีอะไรอะไรไม่แน่ใจแต่ดูยังไงแล้วก็น่าจะลึกก็อาจจะต้องเริ่มขึ้นนะคะส่วนข้างอันล่างบอกยากแต่ถ้าดูแล้วเหมือนลึกเพราะมันใกล้คาริน่าเลยแล้วน่าจะอยู่ประมาณ T3 T4 เดี๋ยวนะอันบนนี่เป็นลิปหนึ่งหรือเปล่าลิปหนึ่งลิปสองมันอยู่ลึกไปนิดหนึ่งประมาณเซนนึงอยู่ขอบล่างของที่สองอาจจะพอดีก็ได้นะขอบล่างของที่สองพอดี เหมือน แต่ว่าคนนี้มันหายใจ inadequate คาริน่านี่ทีหนึ่งเลยใช่ไหมคาริน่า คาริเคิลหนึ่งก็คือทีหนึ่ง ทีหนึ่งเลยใช่ไหม อันนี้ก็มาดูตำแหน่งเซนทรัลไลน์เนาะเซนทรัลไลน์ปกติก็ต้องอยู่ดูที่ anterior lip นะไม่ได้ดูที่ posterior lip เนาะอยู่ต่ำกว่า anterior first lip not below right main bronchus อาจจะลองดูรูปแล้วกันแต่ปกติทั่วไปเดี๋ยวนะนกจะอยู่ว่ามันนับอยู่ในช่องเหล็กที่สองต้องดู anterior lip ใช่ไหมอย่างคนนี้ภาพทางด้านซ้ายมือนะคนนี้มันถ่ายเงยเกินไปใช่ไหมจะเห็นว่า clavicle มันไม่อยู่ในตำแหน่งที่ปกติคนนี้ถ่ายเงยยกถ่ายสูงขึ้นข้างบนเนาะเพราะฉะนั้นออกแกนมันก็จะเป็นลักษณะแบบเงยขึ้นมันก็จะเห็นไม่ชัดเจนเท่าไหร่คนนี้ตำแหน่งนะว่าอาจจะดูยากนะเพราะว่ามันถ่ายท่าเงยไม่รู้จริงๆแล้วมันคงบอกไม่ได้ว่าตำแหน่งจริง position มันถูกหรือเปล่าเนาะส่วนด้านซ้ายมือด้านขวามือนี่แทงเซนทรัลไลน์จากด้านซ้ายเข้ามาข้างขวาเนาะตำแหน่งถ้านับไม่มีโปรเจคเตอร์ว่ะลิป
ขยับเมาส์ มองไม่ได้ เพราะว่าเขาใช้ PowerPoint ปลายมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอันนี้คลิป ปกติก็ต้องใช้ อันนี้คือบิดหนึ่งมาด้านหน้า ตัวมันขยับไม่ได้ บิดหนึ่งมาด้านหน้า อันนี้ก็บิดหนึ่งเนาะก็น่าจะประมาณนี้ อันนี้คือบิดหนึ่งด้านหน้า แล้วก็อันนี้บิดสองด้านหน้า ตัวไอ้ไฟ เสียงนี้นะคะน่าจะประมาณนี้แล้วปลายมันอยู่ตรงนี้จุดตรงนี้ ความใหญ่ของมัน เนาะ ถ้าไอ้ตรงเนี้ยมันต้องเล็กลงถ้าข้างหน้าเล็กลงแต่ถ้าไหนมันก็ต้องลงมากขึ้นบ้าง จริงๆคนนี้น้องว่ามันตื้นไปนิดนึงนะ จริงๆมันต้องอยู่ประมาณต่ำในช่องเหล็กที่สองอะทางด้านแอนเทเรียคนนี้มันตื้นไปหน่อย แต่จริงๆคนนี้ position ถ่ายมันก็มี rotation จริงๆแล้วตำแหน่งตำแหน่งของปลายจริงๆถ้าดูตาม definition ของที่เขาอธิบายบอกว่า below anterior นิดหนึ่งถูกปะแล้วก็ไม่ต่ำกว่า right main buncus จะเห็นว่าของคนนี้มันอยู่ที่ right main buncus พอดีถูกไหมคะ ด้านขวามันจะมี right main buncus เนาะมันจะอยู่ที่ right main buncus พอดีเนาะแต่ว่าคนนี้ฟิล์มมันมีโรเตทด้วยไม่รู้จริงๆ position มันได้หรือเปล่าแต่อาจจะเกือบพอดีก็ได้นะลิดหนึ่งทางแอนติเรียต่ำกว่าลิดหนึ่งทางแอนติเรีย ต่ำกว่า ต่ำกว่าแต่ว่าไม่ต่ำกว่าไลท์เนมองคัส คือว่าลึกเกินไป ถ้าต่ำกว่าไลท์เนมองคัสก็คือลึกเกินไป ถ้ามันเข้าใจ แต่จริงๆเลยอันนี้นกไม่รู้ definition ที่อ้อมมานะที่นกดูจริงๆเลยคือปลายจะต้องอยู่ในช่องเหล็กที่สองไม่ใช่ช่อง intercostal space ที่สองอย่างลิฟที่หนึ่งข้างล่างก็จะเป็นระหว่างลิฟที่หนึ่งกับลิฟที่สองก็คือ intercostal space ที่หนึ่งเพราะฉะนั้นลิฟที่สองกับลิฟที่สามก็คือ intercostal space ที่สองอันนี้ก็ลึกเกินเข้ามาอยู่ใน RV นี่แบบขึ้นคอให้ดูกันเลย อันนี้มันแทงอันนี้มันแทงเป็นจุกุล่า อ่า แทงเป็นจุกุล่าเวนใช่ไหม ใส่มายาว แต่มันลึกไปถ้าเห็นไม่ยาวตรง สุดแล้วมั้งเลยค่ะ อันนี้เป็นการอ่านฟิล์มแล้วนะเป็นการอ่านฟิล์มที่ผิดปกติแล้วว่าลักษณะยังไงนิโมโทแลกใช่ไหมนิโมโทแลกก็คือการที่มีลมเข้ามาอยู่ในช่องเยื่อหุ้มปอดใช่ไหมคะปอดนึงก็จะมีเป็นvisceral pleura กับ parietal pleura ใช่ไหม visceral pleura ก็คือเป็นทิชชูที่มันติดอยู่ตรงขอบปอดส่วน parietal pleura ก็คือเป็นทิชชูที่มันติดอยู่กับขอบของเหล็ก muscle อะไรพวกนี้เนาะเวลาเขาหายใจมันก็จะต้องมี visceral pleura parietal pleura แยกกันนี้ใช่ไหมหายใจเข้าแยกออกถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่มันมาผิดปกติอยู่นะในระหว่าง visceral กับ parietal pleura ที่มันผิดปกติขึ้นมามันก็จะเห็นจากการดูฟิล์มถ้ามันเป็นลมก็คือนิโมโทแลกใช่ไหมก็คืออยู่ระหว่างเยื่อหุ้มปอดอันนี้เขามาพูดถึงลักษณะของนิโมโทแลกด้วยว่าแบ่งเป็นยังไงนิโมโทแลกก็จะมีเป็นกลุ่มของ spontaneous pneumothorax เนาะส่วนใหญ่ของเมดเราก็จะเป็น spontaneous pneumothorax spontaneous pneumothorax ก็จะมีแบ่งว่าเป็น primary กับ secondary ถ้า secondary ก็คือหมายความว่ามี underlying disease ของตัวปอดอยู่อาจจะเป็น COPD เป็น interstitial lung เป็น TB อะไรก็ได้เนาะที่ปอดมันมี pathology อยู่แล้วเกิดการมีลมข้างเป็นเบ๊บเป็นอะไรที่แล้วแต่แล้วมันแตกกลายเป็นนิโมโทแลกนะคะส่วน primary ก็คือปอดเป็นปกตินะแต่ว่าเขามีเป็นเหมือนกับเป็นผู้ชายตัวสูงมากอะไรพวกเนี้ยเนาะไอ้กลุ่มเนี้ยก็อาจจะมีโพลที่ทำให้เกิดนิโมโทแลกได้ง่ายเพราะพวกนี้ปอดเขาอาจจะมีเบลดอยู่แต่ว่าไม่ใช่ว่ามี disease ของตัวปอดแต่ว่าปอดเขามีเบลดของเขาเองแล้วมันแตกเกิดเป็น spontaneous pneumothorax เป็น primary เนาะpneumothorax อื่นๆก็คือเป็น traumatic ก็คือเป็นอุบัติเหตุทั้งหลายเนาะกับ iatrogenic ก็คือเป็นจากการเจาะปอดการแทงเซนทรัลไลน์อะไรก็แล้วแต่แล้วไปโดนเนื้อปอดแล้วเกิดนิโมโทแลกหรือว่าใส่คิ้วใช่ไหมแล้วออนโวลูมแล้วเพรสเชอร์สูงเกินไปหรือว่าเราทำให้คนไข้มันมีออโตปีดเยอะๆเกิดเป็นไฮเปอร์อินเฟลชันแล้วก็มีนิโมโทแลกอันนี้ใครเห็นบ้าง
ขวาด้วย ความชัดเจน ข้างหลัง พี่ได้มาอ่านเลย เฮ้ย อ่านเลย ฮะ อ่านเลย โลโก้ จะจบไหมเนี่ย ช่วยกันทำไมชี้เหรอ โลโก้ ชี้เลย ไม่แน่ใจนะ อะไรอ่ะ อันนั้นที่ขีดนี่คืออะไรอ่ะ ลม ใครเห็นต่างมั้ย ที่เห็นเป็นโลเวอร์ไหมโลเวอร์ข้างเนี้ยข้างเนี้ยข้างขวาเนี่ยถ้ามองซ้ายขวาข้างขวาโลเว ตร อง ร์ นี้จะเห็นว่ามีคูเล่าลายอยู่ ใช่มันไม่มีไอ้ตัวประกาศ ป้ายขอไปขึ้นขอพอขอพอถ้ามีปกติ ก็คืออันเนี้ยจะเห็นว่าอันนี้จริงๆนอกฟิล์มมาดูตัวเนี้ยจะเห็นว่าเทียบเป็นสองข้างนะ intercostal space อันเนี้ยกว้างกว่า กว้างกว่านี้ เนาะแล้วก็ดูมันสีดำกว่า diaphragm จะเห็นว่ามันโดนลบต่ำมาปกติ diaphragm มันก็ต้องอย่างนี้ต้องมีความโค้งใช่ไหมที่มันแฟลตลงมาแล้วมันก็ลงมาเท่ากับเกือบเท่ากับเป็น diaphragm เนาะ แล้วก็เห็นเป็นคูล่าลายตรงนี้เราจะเห็นถ้าไปดูที่ตัวฟิล์มจริงๆเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะไม่เห็นรังผลิตไขมามันจะเห็นเป็นสีดำทั้งหมดดำทึบอย่างเดียว ไม่มีเป็นรังผลิตไขมาแบบนี้เห็นแต่อย่างข้างเนี้ยตรงเนี้ยคือเห็นรังผลิตไขมาเล็กๆเนี่ยใช่ไหมมันจะยังมีรังผลิตไขมาให้เห็นอยู่แต่ข้างนี้ไม่เห็นเลยอันนี้คือคอสโตฟิเนียก็ยังโอเคอยู่ถ้าป้านมันก็จะเห็นอย่างนี้นะพี่ตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวแล้วตรงนี้ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นแบบจากบ้านไป มันโอเคมันมีมุมมีอะไรได้หมดเลยตัวฝั่งขวาปกติลายมันจะต้องสูงตัวฝั่งซ้ายนะมันจะอีกตัวเขาจะมันจะ เนี่ย น้อย เนี่ยก็ล่างไปดู ขอไปขอ แล้วก็จริงๆเหมือนกับไลท์เอเทรียมมันจะโดนดันไปทางด้าน medial structure เนาะจะโดนดันไปทางด้านซ้ายนิดหน่อย แต่ยังไม่ชัดนะเทเคียมยังไม่ชิดเทเคียมยังอยู่ในมิดไลน์ แต่ถ้าดูแดแต่แล้วมันจะชัดได้ไหมเหมือนมันโดนกดลง ให้เราสังเกต คือถ้า COPD มันก็เห็นนี้ได้ไงพี่มันก็จะมีแฟลตโดนแดลแฟมได้ เราต้องมาดูว่าส่วนร่างกายแล้วมาดูฟิล์มว่าเห็นคูล่าลายหรือเปล่า เห็นรังพาเรนไคมาด้านนอกหรือเปล่าตรงส่วนนั้นเป็นยังถ้า COPD ฟิล์มอย่างนี้ก็เป็นได้อย่างนี้ก็ COPD มันเป็น hyperinflation ใช่ไหมดูนับดิเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ช่องพอดีแต่ว่ามันดูแล้วแบบเพราะว่ามัน hyperinflation เยอะคนนี้อาจจะมี underlying ของ COPD ก็ได้อันนี้ก็เหมือนกันใครดูได้น่าจะง่ายนะใช่ไหมคนนี้นี่คือเทเคียชิปมาทางด้านขวาเลยใช่ไหมคะฮาร์ดก็คือชิปมาทางด้านนี้เลยเนาะนิโมทแลกเป็นแบบเทนชั่นนิโมทแลกนิโมทแลกเทเคียชิปทุกฝั่งมีแดนซินอลสตรัคเจอร์ชิปมาหมดเป็นเทนชั่นนิโมทแลกอันนี้ก็มีแอโรไซด์อยู่แล้วใช่ไหมลูกศรชี้ก็คือของคนนี้จะเห็นว่าเทเคียอยู่ตรงกลางไม่ชิดใช่ป่ะมีดีแอคซินอลสตรัคเจอร์อยู่ตรงกลางหมดไม่มีปัญหาทั้งที่ข้างขวาเนี่ยปอดมันยุบมาอยู่ตรงกลางหมดเลยเนาะข้างนอกไอ้ตรงเนื้อข้างนอกนี่เป็นลมทั้งหมดนะคะสรุปคนนี้ก็คือน่าจะมีอะไรออฟสตั๊กที่รังที่เมนบองคัสเลยแล้วก็ทำให้มีอัลติเรกเทสิสไว้รังเนาะอาจจะไม่ใช่นิโมทอแลกตัวเนี้ยหรือถ้าเป็นนิโมทอแลกมันอาจจะมีไฟโบซิสดึงล้างเลยทำให้มันไม่ชิดไปทางด้านนี้นึกออกปะ
มีอะไรก็แล้วแต่มาไฟโบซิสดึงรั้งตัวไอ้ตรงด้านขวาทำให้ mediastinal structure มันไม่ชิดมาทางด้านนี้ถ้ามันเป็นโมโนแลกนะแต่ถ้าดูจริงๆน่าจะเป็นอาจจะเป็นรัง epilepticus ของข้างขวาด้วยปกติมีโมโนแลกเขาก็จะมีสูตรคำนวณว่าอย่างไหนที่จะบอกว่าโอเคเนี้ยมีโมโนแลกปริมาณมันเยอะนะไม่สามารถที่จะ observe ให้ออกซิเจนช่วย reabsorption ของแอร์ในช่องปอดได้จะต้องใส่ ICD อะไรนี้เนาะเขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์เอามาคูณกันเอา A B C เนี่ยเอามาสูตรคำนวณนะคะแต่โดยทั่วไปก็คือถ้า pleural space เกิน2 เซนอันนี้ก็ถือว่าน่าจะมี large pneumothorax อันนั้นต้องใส่พิจารณาใส่ ICD ได้รอสักconservative treatment อาจจะไม่ได้ส่วน pleural effusion ก็คือเป็นลักษณะของน้ำที่เข้ามาอยู่ในระหว่างเยื่อหุ้มปอดเนาะก็จะทำให้การขยายตัวปอดผิดปกติเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้คนไข้หายใจออกเหนื่อยได้ก็อย่างที่ให้ดูเมื่อกี้ก็คือจะเป็นอาจจะเป็นลักษณะเป็น claustropenic ankle membrane หรือว่าของคนนี้มันมีน้ำเยอะใช่ไหมก็จะมีเป็นเล็บเป็นเฮซี่ข้างซ้ายใช่ไหมคะฟิล์มแรกเฮซี่ข้างซ้ายและ claustropenic ankle มันจะเห็นเป็นสีทิชชูสีน้ำไปเลยเนาะของคนนี้ก็คือมี pleural effusion พอเราไปทำเป็นleft lateral decubitus ใช่ไหมก็จะเห็นเป็น fluid level อันนี้ก็คือเป็นลักษณะว่าเป็น free fluid อยู่ใน pleural space เพราะถ้ามันเป็น loculate มันก็ loculate หมายความว่ามันโดนกักอยู่ในบริเวณใดบริเวณหนึ่งถ้าเป็นท่าตะแคงมันก็จะไม่ free มันก็จะไม่เห็นเป็น fluid level แบบนี้อันนี้ก็ pleural effusion เหมือนกันก็จะเป็นลักษณะว่าเป็นที่บอกว่า claustropenic ankle มันหายไปเนาะถ้าไปทำเป็น lateral ก็จะเห็นด้านหลังแทนว่ามันมีเป็น ankle ขึ้นมามันมีเป็นไม่เป็นอันนี้ก็จะเป็น massive pleural effusion นะทึบไปข้างๆเลยแล้วก็มีชิปของ mediastinal structure ทางด้านซ้ายอันนี้เป็นลักษณะฟิล์ม congestive heart failure แล้ว congestive heart failure เกิดได้จากอะไรบ้างก็คือเป็นจาก LV function มันแย่ใช่ไหมปั๊มออกไม่ค่อยดีเนาะมันก็พ้นกับแล้วก็กลายเป็น heart failure ได้นะหรือว่าเป็นลักษณะของ peripheral resistance มันสูงเนาะก็อาจจะทำให้มันพ้นกับแล้วกลายเป็นความเรียดมากได้หรือว่ามีน้ำในร่างกายเพิ่มมากเกินไปเป็นลักษณะโวลูมทั่วโลกเนาะก็เกิดความเรียดมากเวลาอ่านฟิล์มมันก็จะเห็นว่าvascular pedicle ก็คือไอ้ตรงที่เราบอกว่าไอ้ตรงแถว superior vena เพราะว่า innominate vein นั้นนะด้านบนจำได้ปะ structure ตรงด้านบนเหนือต่อ aortic arch ที่ให้ดูตอนแรกจำได้ไหมไอ้ตรง vascular pedicle ตรงนั้นมันจะดูกว้างขึ้นเนาะแล้วก็ฟิล์มก็จะเห็นว่ามี redistribution ก็คือปกติเนี่ยเลือดมันต้องตกต่ำลงข้างล่างถูกไหมเลือดมันจะต้องลงข้างล่างเวลาเราดูเนี่ยเลือดมันจะต้องลงข้างล่างแล้วเวลาเราเห็นเนี่ยเราจะเห็น primary vasculature ทางด้านชายปอดมากกว่าข้างบนแต่อันนี้เป็นลักษณะของ redistribution คือมันพ้นขึ้นไปด้านบนเนาะที่เขาอ่านว่าเป็น cephalization ก็คือเป็นทรายอย่างหนึ่งของ congestive heart failureเนาะมันก็จะเห็นเดนขึ้นไปด้านบนด้วยนะคะแล้วก็ฮาร์ดไซส์ก็จะโตขึ้นใช่ไหมอาจจะมีเป็น pleural effusion ได้ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้างขวามากกว่าข้างซ้ายเนาะถ้าเป็นเยอะๆมากๆอาจจะเห็นเป็น curly D line ได้ curly D line คือขีดๆทางด้าน lateral ทางด้านขวามือด้านซ้ายมือเนาะเขาเรียกว่า curly D อันนี้เป็น stage ของ heart fail เนาะ stage 1ก็อาจจะเห็นแค่มี cephalization เนาะมี redistribution ของ primary vessel มี cardiomegaly มากขึ้นนะแล้วก็ดูว่า vascular pedicle มันดูกว้างขึ้นถ้าเป็น stage 2อาจจะเริ่มเห็น curly V line แล้วนะแล้วก็เห็นเป็น reticular infiltrate ชัดเจนมากขึ้นถ้า stage 3
หมายความว่ามันไม่ได้อยู่ในแค่ interstitium แล้วอาจจะรั่วเข้าไปอยู่ในalveoli แล้วด้วยมีน้ำเข้าไปอยู่ก็จะเริ่มเห็นมีแอร์บงโคแกนเป็น cotton wool ก็คือเป็นเหมือนกับปุยคอตตอนน่ะเนาะในฟิล์มนะคะเป็น consolidate มี pleural effusion ได้อันนี้ก็เป็นลักษณะของ stage 1ใช่ไหม vascular ถ้าเทียบกันสองข้างซ้ายมือคือปกติข้างขวาคือFabry edema เนาะก็คือจะเห็นว่า vascular pedicle ไอ้ตรงสีแดงข้างบนมันดูกว้างขึ้นเนาะและตรงสีฟ้าก็คือจะเห็นว่ามันมี redistribution ก็คือ pulmonary vasculature มันดูกว้างขึ้นมันดูชัดเจนมากขึ้นเนาะก็คือเป็น cephalization ไซน์ของเฟลอันนี้เป็น stage 2เนาะ stage 2นี้ที่บอกก็คือจะเริ่มเห็น curly V line ใช่ไหมคะไอ้ที่สีแดงถ้า normal เนี่ยปกติเนี่ยprimary รังพาเรนไคมาเนี่ยมันจะออกมาให้เห็นตรงขอบปอดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยเห็น primary เรียกรังพาเรนไคมาละมันจะเห็นเป็นแบบทิชชูของตัวรังร่วมกับแอร์เฉยแต่ว่ารังพาเรนไคมามันจะมีไม่ค่อยถึงหมอสุรชัยมา ประชุม สา ใช่ ขา ไหม ตัวประชุม เนี้ยก็จะคือเริ่มเห็นเป็น curly V line อันนี้ก็สเตจ2ก็จะเห็นว่ามันมีปุย curly hyla ค่ะคือ primary trunk เนี่ย vessel มันโตขึ้นเนาะมันก็จะเห็นมีแบบเป็นปุยอยู่รอบๆเป็น curly hyla จุดอันนี้ก็จะเป็นลักษณะมี air bone program ใช่ไหมของ upper lobe จะเห็นเป็น air bone program เนาะร่วมกับ interstitium อันนี้เป็น mixed infiltrate นะคะเป็น pearly hyla เป็นเขาเรียกเป็น butterfly ring นะคะก็คือเป็นลักษณะของความ edema ต่อมาเราก็จะมาดู cardiotoxic ratio เนาะ cardiotoxic ratio ปกติมันก็ไม่ควรเกิน 50% เนาะของทั้งหมดเนี่ยนะแต่ว่าก็ต้องดูด้วยคนไข้หายใจ adequate เนาะแล้วก็ exposure ดีเป็นค่า PAF ไลท์ถ้า AP อาจจะดูกว้างกว่าเดิมนิดนึงอันนี้คือข้างซ้ายเป็นฟิล์มที่ปกติของเก่าข้างขวานี่คนไข้มีฮาร์ดเซลล์ร่วมด้วยเนาะก็คือจะเห็นว่าฮาร์ดไซส์โตขึ้นนะมีเป็นโพลีไฮไลท์ฟิล์มคนนี้ก็เริ่มมี pleural effusion เนาะใช่ไหมเห็นทั้งถ้าไปทำ lateral นะคะก็จะเห็นมี costophilic angle มันรันไปอันนี้ข้อมาเทียบกันอย่างของเมื่อกี้อันนี้คือ heart fail ใช่ไหมคะจะเห็นว่าคาร์ดิโอทางด้านคาร์ดิโอวัสคูล่ามันจะดูใหญ่ขึ้นใช่ไหมแล้วก็ปอดเป็นลักษณะของ interstitial infiltrate นะหรืออาจจะมี mixed alveolar infiltrate ด้วยก็แล้วแต่เนาะแต่ถ้าเป็นใน RDS อันนี้จะเห็นว่าไอตัวปอดไม่ใช่ตัวปอดตัวหัวใจอ่ะมันจะดูค่อนข้างปกติ size normal แต่เป็นลักษณะของ curly hyla infiltrate เหมือนกันทั่วๆไปอย่างๆเนาะเป็นปื้นหมดเลยอันนี้คือ RDS TB เนาะ TB ก็มีลักษณะก็ส่วนใหญ่ TB จะเป็นแพทเทิร์นเป็นทาง reticulomedulla เนาะอาจจะเห็นเป็น cavity นะคะหรือเป็น infiltrate ก็ได้เป็น nodular reticular infiltrate เนาะอย่างฟิล์มอันเนี้ยนะคะก็จะเห็นเป็น cavity 3 อันข้างขวามี2 อันขอบไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่เริ่มฟอร์มมี cavity รอบๆเป็นแบบปุย infiltrate นิดนึงเนาะส่วนด้านซ้ายก็มีเป็น cavity ด้านบนนะแล้วข้างล่างก็ดูค่อนข้างเกือบจะเป็นเรียกว่าอะไร alveolar infiltrate เนาะคือมันไม่เป็น reticular มันฟอร์มรวมๆกันนะคะแต่ว่ามี cavity ข้างบนด้วยอันนี้ก็เหมือน TB เพราะว่า TB เนี่ยส่วนใหญ่มันชอบ upper lobe ชอบบริเวณที่มันมีออกซิเจนเยอะแต่
แต่ว่าโอเคปัจจุบันเนี่ยก็อาทิตย์ที่ข้อมากขึ้นเรื่อยๆอาจจะเห็นโลเวอร์โหลดเยอะมากขึ้น HIV มโนคอมโพไมซ์อะไรพวกนี้นะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะ consolidate ใช่ไหมฟิล์มข้างขวาเนาะจะเห็นว่าจริงๆก็มี alveolar infiltrate ด้วยเห็นเล็กๆตรงทางด้านไฮล่าด้านในเนาะแล้วก็เห็นปื้นขาวทั้งหมดของแอปเปิลโลนะอันนี้ก็คือเป็น consolidate เนาะส่วนฟิล์มด้านซ้ายก็คือเป็นลักษณะของ recular diffusion อันนี้ก็เป็นลักษณะของ reticulonodular infiltrate ที่ upper lobe ข้างขวาเนาะจะเห็นว่ามันไม่ค่อยเห็น airborne program เป็นเส้นๆเท่าไหร่มันจะเป็น reticular หนาๆรวมๆกันแล้วก็มี nodule ร่วมด้วย อันนี้ก็เป็นลักษณะของ miliary TB เนาะก็คือเป็นแบบจุดเล็กๆๆๆซึ่งมันของ miliary TB เนี่ยมันจะต้องเป็น micronodular ที่เขาบอกเป็น nodule เล็กๆไม่เกิน3 มิลนะคะถ้าเกิน3 มิลไปแล้วให้ต้องให้นึกถึง malignancy ด้วยอาจจะเป็นรังไม่แท้อะไรพวกนี้เนาะอย่างข้างขวาเนี้ยดู nodule มันค่อนข้างใหญ่ก็ต้องดูดีๆว่ามันเป็น CA หรือ TB แต่ถ้าเป็นข้างซ้ายเนี่ยชัดเจนว่าเป็น micronodular เป็น miliary เป็น miliary แต่ก็ต้องดูคลินิคอลประกอบด้วยหมดแล้วพอได้ไหมคะ